วิธีการติดตั้ง Fusion เข้าเว็บ manage.autodesk.com จากนั้น sign in Autodesk account เมนูด้านซ้าย คลิก All Product and Service ที่ช่อง Search พิมพ์ชื่อโปรแกรม Fusion จากนั้นคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดจากนั้นไปที่ตัว Install คลิกขวาเลือก Run as Administrator รอโปรแกรมดาวน์โหลดจน 100% แล้วเริ่มใช้งานได้เลย